วัสดีครับกล่าวสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ FC ร้านพี่เนตรออดิโอทุกท่านนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งครับสำหรับคลิปนี้นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับการรีวิวสินค้านะครับเครื่องเสียงกลางแจ้งที่ร้านพี่เนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพามาชมนะครับเป็นตู้เบสนะครับด้านหลังผมนะครับเป็นเบส18 นิ้วนะครับ FJ นะครับตัวนี้เฮอริเคนนะครับเข้ามาอยู่12ใบนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ต้องการนะครับหรือว่ายังมองหานะครับแวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพี่เนตรออดิโออำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับช่องทางการติดต่อนะครับ0952246497นะครับผมแล้วก็0874217464นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปประจำวันเสาร์นะครับวันเสาร์ที่3นะครับเดือนมิถุนายน2566ครับผมขออนุญาตรีวิวนะครับในส่วนของตู้เบสนะครับขออนุญาตกลับกล้องนะครับผมมาแล้วครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับตู้เบส18 นิ้วนะครับ FJ นะครับตัวนี้สวยๆงามๆนะครับเข้ามาอยู่12ใบนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับอินบ็อกเข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับตัวนี้ใบละ 2,000 บาทนะครับในส่วนของตู้เข้ามาเมื่อวานนะครับผมก็เลยหยิบยกมารีวิวนะครับให้พี่ๆสมาชิกนะครับได้รับชมกันนะครับตัวนี้ตะแกรงปั๊มนะครับสวยๆนะครับตัวนี้ขอบเหล็กเต็มใบนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับไม้อัด20 มิลนะครับตัวนี้หูจับด้านข้างนะครับ2ฝั่งนะครับผมตัวนี้นะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในส่วนของช่องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกท่านไหนที่ยังมองหานะครับมีเข้ามา12ใบนะครับไปแล้ว4ใบนะครับตัวนี้ขายแล้ว4ใบนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับตัวนี้ใส่ดอกด้านบนนะครับผมใส่ดอกด้านบนนะครับในส่วนของความสูงนะครับตัวนี้80นะครับสูง80ลึก75นะครับกว้าง50ลึก78นะครับตัวนี้ลึก78นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตวัดนะครับวัดเพื่อความมั่นใจนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมตัวนี้นะครับผมครับผม78นะครับสูง80นะครับลึก78นะครับสูง80นะครับกว้าง58นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับหรือว่าตู้ที่ตรงตามขนาดนะครับตู้เดิมนะครับของพี่ๆนะครับก็อินบ็อกเข้ามาได้นะครับตัวนี้มีอยู่12ใบนะครับตัวนี้ไปแล้ว4ใบนะครับเหลืออยู่8นะครับสำหรับตัวนี้ใบละ 2,000 บาทนะครับเป็นตู้18นิ้วนะครับสูตรตัวนี้สูตร BV นะครับผมสูตร BV นะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ0952246497นะครับและก็0874217464นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับไม่ว่าจะเป็นของตู้ของช่างน็อตนะครับสูตรโบวี่นะครับสำหรับตัวนี้18เช่นกันนะครับท่านไหนที่สนใจนะครับใบละ 2,300 บาทนะครับใบละ 2,300 บาทนะครับสำหรับตู้สูตรโบวี่นะครับของช่างน็อตมหาสารคามนะครับตัวนี้สวยๆนะครับสวยงามนะครับขอบเหล็กเต็มใบนะครับตะแกรงฉีกนะครับสำหรับตัวนี้นะครับส่วนตัวFJ นะครับจะเป็นตะแกรงปั๊มนะครับกลมๆนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับตัวนี้ใส่ดอกด้านบนนะครับผมใส่ดอกด้านบนนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะพาชมในส่วนของตู้มือหนึ่งนะครับตัวนี้ตู้มือหนึ่งของช่างน็อตนะครับส่วนนี้จะเป็น BV นะครับใบละ 2,800 บาทนะครับรวมสเปคคอนหลังนะครับสำหรับตัวตะแกรงฉีกนะครับตัวนี้18นิ้วนะครับตะแกรงฉีกนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของเทอร์โบนะครับเทอร์โบของช่างน็อตนะครับใบละ 2,800 บาทเช่นกันนะครับรวมสเปคคอนหลังสวยๆนะครับฝากไปด้วยแล้วกัน FC ช่างน็อตมหาสารคามนะครับตัวนี้ยังพอมีให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันอยู่นะครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของดอก18นิ้วนะครับ Audio Device นะครับสำหรับตัวนี้ของ PA นะครับดอกละ 1,900 บาทนะครับดอกตัวนี้ผ่านการซ่อมมานะครับผ่านการซ่อมมานะครับขายตามสภาพนะครับดอกละ 1,900 บาทนะครับยังไม่รวมส่งนะครับใช้งานปกตินะครับตัวนี้เผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับเอาไว้ใช้งานครับดอกละ 1,900 บาทนะครับดอกนี้ดอกซ่อมมานะครับแต่ใช้งานปกติทุกตัวนะครับผมเผื่อท่านไหนที่สนใจหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นปากฮอน PA นะครับตัวนี้พร้อมตูดนะครับตัวนี้ 1,800 บาทนะครับต่อตัวนะครับเผื่อท่านไหนที่สนใจนะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับร้านพี่เนตรออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Power Amp นะครับ Power Amp เข้ามาใหม่ก็จะเป็นในส่วนของ NPE นะครับเข้ามาเมื่อวานนะครับ NPE E 3000นะครับตัวนี้ด้านในก็ผ่านการซ่อมมานะครับตัวนี้นะครับซีกด้านซ้ายมือนะครับตัวนี้
ราคาอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหานะครับ e 3,000นะครับตัวนี้เป็น e version i นะครับสำหรับNPE นะครับณัฐพงษ์3นั่นเองนะครับตัวนี้เข้ามาอยู่1แท่นนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Yamaha นะครับตัวนี้ Yamaha แท้นะครับแท่นละ 13,000 ถึง 14,500 บาทนะครับเป็นรุ่น P5000S นะครับสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็จะเป็นเทคโน 10,000 นะครับ 8,500 บาทนะครับสำหรับเทคโน MA 10,000 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับหน้าสีขาวๆนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ TX 3,600 นะครับเป็น SAE นะครับบอดี้ด้านนอกก็จะคล้ายๆกันนะครับผมเป็นสวิตชิ่งนะครับคลาสดีนะครับเผื่อท่านไหนที่ยังมองหาpower amp switching นะครับเอาไว้ใช้งานนะครับแท่นละ 8,500 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของ A-Lab นะครับ A-Lab 4.2 นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ 9,500 บาทนะครับสำหรับ A-Lab นะครับ 4.2 ขับน้ำเสียงนี่สุดยอดนะครับสำหรับ A-Lab นะครับ Fire and Fire นะครับ